แล้วถึงไหนเนี่ยจันเอ๋ยจันเจ้าโอ้โหล่มทำอะไรคะคุณตำส้มตำค่ะต้องใส่น้ำก่อนไงน้ำปลาร้าอันนี้พอก่อนเดี๋ยวเราค่อยปรุงเพิ่มทีหลังดนตรีแบบเล่นเด็ดทำเริ่ก้อนมากุ้งใหญ่มากอ่ะกุ้งใหญ่มากของปูนี่ไม่ได้ซูมเลยนะไม่ได้ใครหนึ่งกุ้งนี่แบบโอ้ของกุ้งอันนี้หมูชมวงแน่เลยใช่ไหมจ้าชมวงจ้าเบาๆจ้าไปนั่งกินกันไปจ้าเอาไปเสิร์ฟจะไปดูเหยี่ยวไปให้อาหารเหยี่ยวกันไปขึ้นรถไปจ้าหยิบเสื้อชูชีพ
ขึ้นอันนู้นนะน้ำเข้าใจอ่ะดีอ่ะเขาสไลเดอร์มันไม่เห็นว่าแบบสไลเดอร์ปะสไลเดอร์ปะSorry, it's DJ. You can get some.กุ้งใหญ่มากดูใหญ่กว่ามืออีกแล้วก็ปูเลยค่ะ Do you want to know? I think I'm veg. ปิดหน้ามิดไหม มิดเลยมิดสนิทเลย อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่แบบนี้อันนี้เหมือนอะไรวะผัดฉ่าใช่อันนี้ปลากระพงแช่น้ำปลาทอดน้ำปลาแกงจืดแล้วก็ไม่จ่อปูกินกันเซิร์ฟนี่นะครับนี่นะครับปลาลงไปมันมากสดมากหนึบมาก มันคือตัวเมียเมื่อกี้บอกตัวผู้ เอาเหรอ แล้วก็ไม่คาวเลย ไข่แน่นมาก นี่ดูนี่จ้ะอยากจะแบบนี่จ้ะเห็นอะไรไหมคะทุกคน ทุกคนคะเห็นอะไรไหมคะทุกคน ทุกคนคะเราก็จะมายีกับข้าวอย่างนี้แล้วเราก็เอานานไปเลยครับทุกคนนะจ๋าทำตัว
นะจ๊ะ It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow. For now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together.